เจาะลึกวิธีการลงดันเจียนไนท์แมร์เทมเพิลด่านที่2บอสอันไดนะในระดับความยากฮาร์ดโหมดขึ้นไปบอสเป็นเผ่าสัตว์ขนาดใหญ่ธาตุน้ำแรกเริ่มมาไม่มีอะไรมากครับแค่ทำดาเมจจนเข้าเมคานิกของดันในตอนที่บอสเลือด 80% พอเข้าเฟสนี้ผมกับวิสาดดาเมจทั้ง2คนค่อนข้างมากก็เลยแบ่งกันไปคนละเลนตัวพระเองก็สามารถใช้แมกนัตในการช่วยขวางมอนไว้ได้แมกนัตเป็นสกิลที่มีฮิตเยอะเวลาที่มอนเตอร์โดนโจมตีจะทำให้ตัวกระตุกจนเดินไปชนบอสช้านะครับทำให้ดาเมจหลักทั้ง2ข้างเข้าไปช่วยตีได้ทันแต่ว่านี่เป็นระดับฮาร์ดเลยค่อนข้างง่ายอยู่ถ้าเป็นระดับไนท์แมร์ก็อาจจะยากขึ้นมาอีกดาเมจที่เราจะใช้เคลียร์เจ้าลูกๆมันเนี่ยน่าจะใช้เยอะกว่านี้นะครับพอเคลียร์เวฟเสร็จจริงๆแล้วควรจะล่อมอนให้หันหน้าไปทางทิศทางหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้มันส่งคลื่นน้ำไปในทิศทางเดียวไม่โดนเพื่อนๆเราเพราะมันใช้สกิลค่อนข้างกว้างนะครับเกือบครึ่งแมปเลยหลบยากนิดหน่อยในเซตการ์ดที่ผมเลือกไว้ตอนแรกน่าจะเลือกเป็นการ์ดกันรูทไว้เรียบร้อยแล้วซึ่งทำให้พอที่จะยืนบอสไหวจริงๆสกิล LE รอบตัวแบบนี้แนะนำว่าให้หลบดีกว่านะครับฝึกไว้ให้ชินเวลาที่ไปลงไนท์แมร์อาจจะมีปัญหาได้ถ้าเราไม่ชินพอบอสเข้าเฟสที่2ในการเรียกลูกมอนสเตอร์เฟสนี้ในตอนแรกๆพวกผมลองดูกันแล้วในการแบ่งเลนกันดาเมจปิดมอนไม่ทันนะครับก็เลยมารวมกันตรงกลางดีกว่าเพราะว่าสกิลแมกนัตของพระเนี่ยค่อนข้างกว้างก็เลยทำให้วาง1วงสามารถครอบไปได้2เลนเลยกราวิตี้ของวิสัทเองก็มีดาเมจค่อนข้างเยอะแล้วฮิตก็เยอะด้วยพอฮิตยิ่งเยอะจะทำให้มอนมันตัวกระตุกรวมกับพื้นไฟของไบโออีกก็ทำให้มีดาเมจค่อนข้างเยอะเลยในเฟสนี้ในตอนที่ระดับไนท์แมร์เปิดความยากอาจจะเพิ่มขึ้นอีกเป็นเท่าตัวนะครับใครที่ยังลงไม่ไหวก็แนะนำว่าฝึกลงฮาร์ดไว้ก่อนก็ไม่ได้แย่เหมือนอาจจะไปช้าหน่อยแต่ว่าก็ไม่เครียดเวลาที่เราโดนปาร์ตี้ด่านะขอให้สนุกครับ